ดูเหตุการณ์นี้กันค่ะทุกคนนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ประทับใจมากๆเลยค่ะเป็นเรื่องราวของชายคนนี้นะคะที่เป็นอาสาสมัครในการดูแลช้างอะค่ะเขากำลังเรียกช้างฝูงนี้นะคะแล้วสังเกตว่าช้างเมื่อได้ยินเสียงของเขาและจำได้ค่ะทุกคนรีบวิ่งมาใหญ่เลยค่ะโอ้โหเป็นเพราะว่าเขาห่างจากช้างฝูงนี้ไป14 เดือนเลยทีเดียวค่ะเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานเลยนะคะแต่ฝูงช้างก็จำเสียงเขาได้ค่ะวิ่งมาด้วยความคิดถึงความผูกพันนะคะเมื่อกี้รีบมาอย่างเร็วเลยค่ะแล้วก็มาหยุดชะลอที่ชายคนนี้ค่ะทุกคนเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะสังเกตว่าจะใช้งวงนะคะในการแสดงถึงความคิดถึงนะคะในการโอบกอดชายคนนี้ค่ะ